กรณ์ทั้งหมดนะคะมีกระดาษสีต่างๆแล้วก็มีกาวมีกรรไกรคัตเตอร์ยางลบดินสอแล้วก็ที่หนีบแล้วก็มิลกี้สีขาวแล้วก็ตุ๊ดตู่นะคะกระดาษสีนี่เป็นสีอะไรก็ได้ที่ทุกคนอยากเอามาทำเค้กนะคะโอเคค่ะอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือกระดาษสีพื้นหลังตามที่ชอบนะคะกระดาษสีการ์ดก็คือขนาด 14.5 คูณ 10 แล้วก็กาวหนาค่ะโอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าก่อนอื่นก็หยิบกระดาษสีชมพูนะคะหรือกระดาษที่ทุกคนจะทำเค้กมาแล้วก็วาดตัวเค้กลงไปค่ะเอาอันนี้ไปทาบแล้วเราก็ตัดตามเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราใช้กาวหนาที่เราเตรียมไว้นะคะตัดเป็นเท่านี้เอามาแปะข้างหลังแล้วก็แปะลงไปเลยค่ะได้มาแล้วตัดส่วนโอเคค่ะเดี๋ยวใช้สีขาวทำตัวครีมนะคะแล้วก็ตัดเป็นรูปตกแต่งหน้าเค้กตามที่เราชอบเลยนะคะสตรอเบอรี่ทุกคนเราแต่งหน้าเค้กแล้วก็ตัดสตรอเบอรี่นะคะไปแปะบนครีมของเราเป็นลูกปัด
เฉียงค่ะเพื่อนำไปตกแต่งแท่งเทียนค่ะตกแต่งหน้าเค้กเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำเทียนกันดีกว่าทำเทียนนะคะทำทรงตรงนำกระดาษสีเหลืองมาแล้วลากเป็นเปลวเทียนนะคะเพื่อแปะบนเทียนค่ะทากาวข้างหลังตัวเทียนนะคะแล้วเอาเปลวเทียนมาแปะค่ะตกแต่งตรงส่วนเค้กนะคะเราเอาเค้กมาทาบตรงกระดาษสีขาวแล้วก็ตัดให้เป็นตัวครีมค่ะตกแต่งตรงไส้ครีมของเค้กได้ตามใจชอบเลยนะคะได้มาแล้วทากาวฟอนต์นะคะก็ล่างฟอนต์ได้เลยคำว่า HBD โอเคพอล่างได้แล้วเราก็เอาคัตเตอร์มาตัดตกแต่งกันดีกว่าโอเคค่ะเดี๋ยวเราแปะกาวน้ำลงไปทั้งหมดทุกคนตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะการจะเอาริบบิ้นมาใส่ตัดไปนี้ตัดไปนี้แล้วก็อันนี้สองฝั่งค่ะตัดกาวหนามาแปะที่ริบบิ้น